เซ็งกับพัดลมกองแก๊งซื้อมาแป๊บเดียวก็หมุนช้าซื้อมาแป๊บเดียวก็พังใช้ได้ไม่กี่เดือนก็ต้องซื้อใหม่เปลี่ยนพัดลมใหม่ครั้งนี้ซื้อตัวดีๆมีมาตรฐานไปเลยได้ครับส่งมาแล้วสั่งซื้อออนไลน์หาตาลิมาดูในกล่องที่อยากนำเนี่ยเรามาประกอบเองมาประกอบด้วยกันนี่เป็นหน้าพัดลม18 นิ้วใหญ่ๆไปเลยสะใจไปเลยนี่ตัวมอเตอร์พัดลมนี่ฐานเรามาประกอบเข้าด้วยกันสายไฟเอาสอดตรงหน้าต่างตรงนี้นะตรงรูนี้นะสอดตรงนี้แล้วก็วางไปเลยกดลงไปเลยเรียบร้อยนี่ฐานมันสายไฟก็จะปลูกตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ใส่ล็อกของมันได้นี่ก็เรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วก็หมุนตัวนี้ก็คืนหมุนตัวนี้ล็อกไว้หมุนตัวนี้ให้แน่นตรงนี้มันจะมีเป็นร่องไว้สำหรับล็อกใส่ให้ตรงหมุนตัวล็อกข้างหน้ามันไว้กดเข้าไปกดล็อกเข้าไปเรียบร้อยเอาตัวนี้ล็อกข้างหน้ามันจะมีเดือยอยู่ข้างหลังมันจะมีเดือยอยู่เอาให้ตรงรูจะมีรูของมันอยู่กดเข้าไปนี่18 นิ้วใหญ่ๆไปเลยจะบอกว่าอันนี้มีหูไว้จับถือได้มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์คุณภาพสูงนะใช้งานไปถ้ามันร้อนมันจะมีระบบตัดอัตโนมัตินี่เปิดเทสเบอร์ 1เบอร์ 2โอ้ได้มากเบอร์ 3หาพัดลมตัวใหญ่ๆ18 นิ้วมีมาตรฐานใช้ไปได้นานๆใช้มอเตอร์คุณภาพสูงจะมีระบบตัดอัตโนมัติเมื่อเกิดความร้อนปักไว้ให้ตะกร้าด้านล่างนะครับซื้อตามได้เลยประกอบตามได้เลย